บนโซเชียลแชร์อินโฟกราฟิกกินอะไรทำให้โง่มีอาหาร8อย่างที่บั่นทอนความฉลาดของเราชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์แพทย์ที่สถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ครับมีอาหารที่กินแล้วทำให้โง่จริงเหรอครับกินแล้วทำให้โง่ไปเลยคงไม่น่าจะมีทำให้กินแล้วโง่ไปเลยครับแต่ว่าอาหารบางอย่างกินแล้วมันทำให้ระยะยาวการเรียนรู้ลดน้อยลงอะไรเงี้ยอาจจะมีคำว่าโง่อาจจะตรวจวัดไม่ได้ชัดเจนนักคือในทางการแพทย์เราไม่ได้ใช้คำว่าโง่ครับอาการทางสมองก็คือเรื่องของความจำมากกว่าความจำที่ย่ำแย่ลงจนทั้งกลายเป็นโรคสมองเสื่อมส่วนเรื่องการเรียนรู้อันนี้อาจจะเป็นหลายๆปัจจัยในนั้นก็คือเรื่องของสมาธิด้วยซึ่งการกินก็เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญเพราะว่าถ้าเราเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายปนเปื้อนสารเคมีน้อยที่สุดสุขภาพร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงแน่นอนส่งผลให้สุขภาพของสมองเราดีขึ้นเขาบอกว่าอาหารเหล่านี้บั่นทอนความฉลาดข้อแรกฟาสต์ฟู้ดคำว่าฟาสต์ฟู้ดมันต้องดูว่ามันมีอะไรผสมอยู่ในนั้นสมมติมันมีไขมันทรานผสมอยู่แน่นอนไขมันทรานเนี่ยส่งผลให้การทำงานของสมองลดลงเพิ่มพวกไขมันที่มันไม่ดีพัฒนากลายเป็นโรคสมองเสื่อมได้สูงกว่าคนที่บริโภคไขมันทรานน้อยซึ่งกินปุ๊บมันไม่ได้โง่ปั๊บไงสมมติเราเดินไปกินเบอร์เกอร์1ก้อนเงี้ยแล้วอีกวันหนึ่งเราโง่เลยอย่างเงี้ยมันดูเป็นไปไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่ามันปนเปื้อนสารเคมีมานานแค่ไหนแล้วเรากินมานานแค่ไหนบางคนอาจจะต้องกินถึง10 ปีถึงจะเริ่มมีอาการอาหารดัดแปลงแล้วแต่ว่าอาหารนั้นจะปนเปื้อนอะไรถ้าเป็นมันฝรั่งทอดกรอบถ้าเกิดมันทอดนานๆนะคะไม่เกิดสารเคมีซึ่งเรียกว่าอะคริลามายไปรบกวนการทำงานของสมองซีเรียลอาหารเช้าด้วยเหรอครับมันก็ไม่น่าทำให้เราโง่ลงเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเป็นหนึ่งในสารอาหารที่ร่างกายต้องการถ้าเกิดกระบวนการผลิตผ่านมาตรฐานมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอาหารที่เกลือเยอะถ้ากินเกลือหรือว่าโซเดียมในปริมาณที่ปกติเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้ากินเยอะๆเนี่ยแน่นอนเซลล์ประสาทผิดปกติก็ทำให้การเรียนรู้ลดลงครับนอกจากนั้นไอโซเดียมมากๆเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยเสี่ยงอันนึงทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงเกิดหลอดเลือดสมองตีบเครื่องดื่มบำรุงกำลังทำให้สมองเฉื่อยลงทันทีที่ฤทธิ์หมดจริงๆเครื่องดื่มบำรุงกำลังไม่ได้มีสารกระตุ้นอะไรชัดเจนนะครับประกอบไปด้วยน้ำตาลกลูโคสกับพวกวิตามิน B รวมทั้งหลายยกเว้นบางชนิดมีคาเฟอีนเป็นส่วนผสมถามว่าถ้ามันหมดฤทธิ์เลยแล้วมันทำให้เราโง่ลงเลยไหมคงไม่ใช่ข้าวโพดคั่วป๊อปคอร์นใช่ไหมครับรับประทานในปริมาณปกติก็ไม่น่าจะมีผลกับร่างกายเท่าไหร่โยเกิร์ตแบบมีรสเป็นแค่สารปรุงแต่งซึ่งไม่มีผลกับการทำงานของเซลล์สมองเลยละไม่ว่าจะกินโยเกิร์ตรสธรรมดาหรือว่ารสที่มันปรุงแต่งขึ้นมาไม่มีผลแน่นอนอาหารทอดถ้ายิ่งทอดมากยิ่งทอดนานกว่าปกติก็ทำให้สารที่อะคริลามายเกิดขึ้นรบกวนการทำงานของสมองก็เป็นสารก่อมะเร็งและข้าวโอ๊ตอบแห้งอุดมด้วยน้ำตาลขัดขวางระบบสมองในคนที่ปกติเนี่ยร่างกายจะสามารถนำพลังงานอันนั้นไปใช้ได้ก็ไม่น่ามีปัญหาทุกวันนี้เราดื่มอะไรต่างๆที่มันมีปริมาณน้ำตาลเยอะกว่าอันนั้นเยอะเลยอย่างไรก็ตามนอกจากการกินก็ยังมีพฤติกรรมอื่นๆการออกกำลังกายน่าจะเป็นส่วนที่สำคัญเพราะว่ามันกระตุ้นให้มีการหลั่งของสารสื่อประสาทออกมาการทำงานของสมองดียิ่งขึ้นการพักผ่อนที่ดีการนอนหลับก็เป็นส่วนหนึ่งดังนั้นสรุปแล้วอาหารที่กินแล้วโง่ที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับคือข้อมูลนี้ค่อนข้างจะเกินความจริงไม่ได้มีผลโดยตรงกับความโง่หรือความฉลาดของเราก็ไม่ควรแชร์ต่อครับแต่ไม่ว่าอย่างไรสิ่งที่กินก็มีผลกำหนดบั้นปลายชีวิตได้แน่นอนครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์เช็คให้ชัวร์แล้วค่อยแชร์นะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์